ด้วยหลักการของเทคนิค Flow Cytometry สามารถตรวจหาลักษณะฟีโนไทป์ของเซลล์ได้โดยการตรวจวัดขนาดของเซลล์ตรวจหา Complexity ภายในเซลล์และตรวจวัด Fluorescence Intensity ของโมเลกุลต่างๆที่แสดงออกบนเซลล์จึงสามารถนำเทคนิค Flow Cytometry มาประยุกต์ใช้อย่างแพร่หลายในงานตรวจประจำวันด้านเซลล์และงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันด้านเซลล์ตัวอย่างเช่นการนับแยกจำนวนและชนิดของเซลล์เม็ดเลือดขาวต่างๆที่อยู่ภายในเลือดด้วย Flow Cytometry โดยการใช้ Forward Scatter และ Side Scatter แยกความแตกต่างของขนาดเซลล์และ Granularity ภายในเซลล์ของเซลล์เม็ดเลือดขาวเช่น Neutrophil Eosinophil Basophil Monocyte และ Lymphocyte โดยการวิเคราะห์แบบนี้ถูกนำมาใช้กับการตรวจคอมพิวต์บัดเคาน์ทางโลหิตวิทยาการตรวจนับจำนวน CD4 T lymphocyte ในเลือดของคนที่ติดเชื้อ HIV คนที่ติดเชื้อ HIV จะมีการเปลี่ยนแปลงปริมาณของเซลล์ CD4 T lymphocyte ในเลือดเกิดขึ้นแพทย์สามารถติดตามการเปลี่ยนแปลงของปริมาณเซลล์ CD4 T lymphocyte ในเลือดผู้ป่วยในระหว่างรักษาด้วยยาได้ด้วยการใช้ Specific Monoclonal Antibody Label Fluorochrome ตรวจหาเซลล์ Surface Antigen จำเพาะบนเซลล์เม็ดเลือดขาวที่อยู่ภายในเลือดและใช้ Flow Cytometry ตรวจนับแยกชนิดและจำนวนของเซลล์ CD4 T lymphocyte ออกจากเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดอื่นๆในเลือดด้วยการใช้ Forward Scatter และ Side Scatter เกรดกลุ่มเซลล์ที่มีขนาดเล็กและ Complexity ภายในเซลล์น้อยคือกลุ่มเซลล์ลิมโฟไซต์ออกมาใช้ไซส์สแกตเตอร์และ CD45 Marker ซึ่งเป็น Leukocyte Common Antigen เกรดกลุ่มเซลล์ CD45 Positive Cell ออกมาและนำกลุ่มเซลล์ CD45 Positive Cell นี้มาวิเคราะห์ต่ออีกครั้งด้วยการใช้ CD3 และ CD4 Marker เพื่อตรวจนับจำนวน CD3 Positive CD4 Positive Cell ซึ่งคือเซลล์ CD4 T lymphocyte นั่นเองนอกจากนี้ยังสามารถใช้ Flow Cytometry ตรวจหาฟีโนไทป์ของเซลล์อื่นๆในระบบภูมิคุ้มกันที่อยู่ภายในเลือดได้อีกด้วยเช่น Subpopulation ของ T lymphocyte NK cell และ B cell โดยใช้ Specific Monoclonal Antibody Label Fluorochrome ตรวจหาเซลล์ Surface Antigen จำเพาะบนเซลล์เม็ดเลือดขาวเหล่านี้ในเลือดและใช้ Flow Cytometry ตรวจนับแยกชนิด T helper cells Cytotoxic T cells B cells หรือ NK cells เป็นต้นนอกจากการตรวจสอบฟีโนไทป์ของเซลล์แล้วยังใช้ Flow Cytometry ตรวจดูการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันได้อีกด้วยโดยทั่วไปเมื่อนำแอนติเจนมากระตุ้นเซลล์ของระบบภูมิคุ้มกันจะมีการเปลี่ยนแปลงโมเลกุลบนผิวเซลล์หรือหลั่งไซโตไคน์จำเพาะออกมาได้ซึ่งสามารถดูการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้ได้โดยใช้ Fluorochrome Label Specific Antibody ตรวจวัด Expression ของโมเลกุลบนผิวเซลล์และไซโตไคน์จำเพาะที่เซลล์สร้างขึ้นภายในเซลล์ได้รูปนี้แสดงผลของการวิเคราะห์เซลล์ CD4 และ CD8 ลิมโฟไซต์เพื่อตรวจดูว่าเซลล์ทั้ง2ชนิดนี้ถูกกระตุ้นหรือไม่และหลั่งไซโตไคน์ชนิดใดออกจากเซลล์หลังจากถูกกระตุ้นเริ่มจากเกรด Viable Cell ออกมาและใช้ Forward Scatter และ Side Scatter วิเคราะห์หากลุ่มเซลล์ลิมโฟไซต์จากรูปจะพบลิมโฟไซต์2กลุ่มคือกลุ่มที่มีขนาดเล็กและกลุ่มที่มีขนาดใหญ่ขึ้นจากการถูกกระตุ้นเลือกกลุ่มลิมโฟไซต์ทั้ง2กลุ่มนี้มาวิเคราะห์หา CD3 Positive Cell โดยใช้ค่า Side Scatter และ CD3 ซึ่งเป็นมาร์เกอร์ที่อยู่บนเซลล์ลิมโฟไซต์จากนั้นเลือกกลุ่ม CD3 Positive Cell นี้มาวิเคราะห์หาเซลล์ CD4 Positive T lymphocyte และ CD8 Positive T lymphocyte ต่อด้วยค่า CD4 และ CD8 ซึ่งเป็นมาร์เกอร์ที่มีอยู่เฉพาะบนเซลล์ CD4 และ CD8 T lymphocyte จากนั้นนำเซลล์ CD4 Positive T lymphocyte นี้มาตรวจสอบว่าเซลล์ถูกกระตุ้นและหลั่งไซโตไคน์ชนิดใดออกมาบ้างโดยใช้ CD69 ซึ่งเป็น Activation Marker
และ TNF-alpha IL-2 อินเตอร์เฟอรอนแกมมาไซโตไคน์จากผลพบเซลล์ CD4 positive T lymphocyte ที่ถูกกระตุ้นและหลั่ง TNF-alpha ไซโตไคน์และเซลล์ CD4 positive lymphocyte ที่ถูกกระตุ้นนี้มีทั้งเซลล์ที่หลั่ง IL-2 หรืออินเตอร์เฟอรอนแกมมาไซโตไคน์เพียงชนิดเดียวหรือเซลล์ที่หลั่งทั้ง IL-2 และอินเตอร์เฟอรอนแกมมาไซโตไคน์ทั้ง2ชนิดส่วนการวิเคราะห์ CD8 T lymphocyte ว่าถูกกระตุ้นหรือไม่และหลั่งไซโตไคน์ชนิดใดออกจากเซลล์หลังจากถูกกระตุ้นก็สามารถทำได้โดยใช้วิธีการวิเคราะห์ในลักษณะเดียวกันกับการวิเคราะห์ CD4 positive T lymphocyte ตามที่อธิบายมานอกจากนี้ยังสามารถใช้ flow cytometry ศึกษาการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ในรูปแบบอื่นๆได้อีกเช่นการตรวจหา antigen specific T cells การเกิด apoptosis ของเซลล์การศึกษาเซลล์ไซเคิลและการตรวจวัดเซลล์ proliferation เป็นต้น